ไม่ได้มาแค่ตามรีวิวเจาะลึกทริปเสาเกาหลีเดินเท้าเที่ยวกรุงเทพยามค่ำคืนเสน่ห์ที่คนไทยอาจมองข้ามเปิดคลิปมาด้วยบรรยากาศที่เกาหลีในเดือนกุมภาพันธ์ครับคุณแทต่อนย่อพาเราไปดูเรทเงินที่ทำให้คนเกาหลีต้องปาดเหงื่อเพราะค่าเงินบาทพุ่งสูงถึง 48-50 วอนต่อ 1 บาทเธอเล่าว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนตอนไปเชียงใหม่ยังแค่45 วอนและถ้าย้อนไปไกลกว่านั้นเคยอยู่แค่33 วอนเองทริปนี้เธอเลยตั้งปณิธานว่าจะเที่ยวแบบประหยัดที่สุดเริ่มจากการจองตั๋วแอร์เอเชียล่วงหน้าและเตรียมเสบียงเป็นขนมช็อกโกพายไปกินบนเครื่องเพื่อประหยัดค่าอาหารแต่สิ่งที่น่าทึ่งคือความจริงใจครับเธอไม่ได้แค่มาเที่ยวแต่เธอซุ่มเรียนภาษาไทยเธอโชว์สมุดโน้ตที่จดคำศัพท์พื้นฐานอย่างการสั่งอาหารและการนับเลขไว้แบบละเอียดยิบเธอตั้งความหวังไว้ว่าทริป6 ชั่วโมงบนเครื่องนี้จะเป็นการทบทวนภาษาไทยเพื่อเอามาใช้จริงกับคนไทยครับหลังจากแลนดิ้งที่สนามบินดอนเมืองเธอสังเกตว่าที่นี่ดูไม่ได้ต่างจากสุวรรณภูมิมากนักในแง่ของบรรยากาศสนามบินแต่จุดเด่นคือมันใกล้เมืองกว่าเธอเลือกจองที่พักในย่านฝั่งธนบุรีใกล้กับวัดอรุณเพราะเธออยากสัมผัสชีวิตที่เป็นชุมชนจริงๆภาพที่เธอเดินลากกระเป๋าเข้าซอยเล็กๆคือเสน่ห์ที่แท้จริงครับเธอเดินผ่านกำแพงวัดผ่านบ้านเรือนชาวบ้านที่ดูเงียบสงบจนไปถึงที่พักที่เป็นตึกแถวขนาดกระทัดรัดแต่ตกแต่งอย่างมีสไตล์การที่เธอเลือกที่พักในย่านที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวจ๋าๆแบบนี้ทำให้เราได้เห็นมุมมองของกรุงเทพที่เรียบง่ายและอบอุ่นครับพอเช็คอินเข้าห้องพักเลขที่ 3ราคาประมาณ 1,300 บาทหรือ 50,000 วอนเธอถึงกับต้องอุทานซ้ำๆครับห้องพักมีครบทั้งโซฟาทีวีและโต๊ะทำงานกว้างๆที่เธอใช้ตัดต่อคลิปได้แต่ไฮไลท์คือระเบียงริมน้ำครับเธอเปิดประตูออกไปเจอวิวโค้งน้ำเจ้าพระยาที่มีเรือแล่นผ่านตลอดเวลาเธอชอบมากจนยกให้เป็น all time number one ของที่พักที่เธอเคยไปมาเธอบอกว่ามันคุ้มค่ามากกับเงินที่จ่ายไปและนี่คือรางวัลแรกของเธอสำหรับการเดินทางครั้งนี้ก่อนที่เธอจะรีบเปลี่ยนชุดเพื่อออกไปสำรวจย่านฝั่งธนบุรีก่อนพระอาทิตย์จะตกดินครับฉากที่เธอเดินบนถนนในย่านฝั่งธนบุรีคือจุดที่กินใจที่สุดในวิดีโอครับเธอเปรียบเทียบว่าที่เกาหลีในฤดูหนาวมันมีแต่สีขาวดำที่ดูแห้งแล้งแต่พอมาถึงไทยเธอเห็นต้นไม้สีเขียวขจีเห็นบ้านเรือนหลากสีเธอรู้สึกเหมือนคนที่เคยตาบอดสีแล้วจู่ๆก็กลับมามองเห็นสีสันได้อีกครั้งเธอพาเราเดินผ่านวัดเล็กๆในชุมชนที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยมีเพียงชาวบ้านที่ใช้ชีวิตกันตามปกติเธอประทับใจในความเงียบสงบและความเป็นมิตรของย่านนี้มากก่อนจะเดินไปถึงร้านอาหารริมทางใกล้ๆที่พักเพื่อพิสูจน์วิชาภาษาไทยที่เรียนมาครับเธอสั่งข้าวมันไก่และไข่เจียวพร้อมน้ำส้มขวดละ20 บาทแม้จะเป็นเมนูธรรมดาที่หาได้ทั่วไปแต่สำหรับเธอที่ยังไม่ได้กินข้าวมาเกือบทั้งวันเพราะประหยัดค่าเครื่องบินมันคืออาหารที่วิเศษที่สุดครับเธอประทับใจในความกลมกล่อมของข้าวมันไก่แม้จะไม่ใส่น้ำจิ้มจากนั้นเธอพาเราไปดูจุดชมวิววัดอรุณยามเย็นที่อยู่ใกล้ร้านอาหารเพียงไม่กี่ก้าวเธออึ้งกับความสวยงามของพระปรางวัดอรุณที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมน้ำแม้จะเริ่มมืดแล้วแต่ความงามก็ไม่ได้ลดลงเลยครับเธอตัดสินใจนั่งเรือข้ามฟากจากท่าเรือวัดอรุณไปวัดโพในราคาไม่กี่บาทเธอเลือกเข้าชมในช่วงเวลาใกล้ปิดคือ1 ทุ่มครึ่งเพราะคนน้อยมากเธอพาเราไปดูพระนอนองค์ใหญ่ที่เป็นจุดเด่นครั้งนี้เธอไม่ได้แค่ถ่ายรูปแล้วผ่านไปเหมือนทริปก่อนๆแต่เธอเข้าไปพิจารณาลายประดับมุกที่ฝ่าพระบาทอย่างใกล้ชิดครับเธอเล่าถึงความยิ่งใหญ่ขององค์พระที่ยาวถึง46 เมตรและความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ที่ปกคลุมวัดยามค่ำคืนเธอยังแอบไปดูโซนโรงเรียนนวดและเห็นโมเมนต์อบอุ่นหัวใจอย่างพระสงฆ์กำลังให้อาหารแมวในวัดสิ่งเล็กๆเหล่านี้เองที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความเมตตาครับปิดทริปวันแรกด้วยการเดินจากวัดโพไปถึงสนามหลวงผ่านหน้ากระทรวงกลาโหมที่เปิดไฟสีเหลืองทองสวยงามเธอถ่ายรูปคู่กับปืนใหญ่และตึกทรงยุโรปด้วยความสดใสแม้เธอจะบอกว่าวันนี้เหนื่อยจากการเดินทางแต่หัวใจเธอกลับพองโตรีแคปนี้บอกเราว่าแม้ค่าเงินจะแพงขึ้นหรือสภาพอากาศจะร้อนแค่ไหนแต่สิ่งที่ดึงดูดใจสาวเกาหลีคนนี้เสมอมาคือจิตวิญญาณของไทยที่เป็นมิตรและมีชีวิตชีวา
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีมุมไหนของกรุงเทพที่อยากให้คุณแทต่อนยอไปหาสีสันเพิ่มอีกไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะและอย่าลืมกดติดตามเพื่อดูว่าวันพรุ่งนี้เธอจะพาเราไปที่ไหนต่อเจอกันใหม่ครับ